วัสดียามเช้าที่บ้านสลุงติ่งครับเพื่อนๆเช้านี้มาดูดอกไม้สีขาวสวยๆกลีบเล็กๆนะครับชื่อว่าต้นพัดโบกนะครับเวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาจะออกแบบพร้อมกันเกือบทั้งต้นนะครับจะขาวโพลนไปหมดเลยนะครับที่เรียกว่าพัดโบกเนี่ยน่าจะมาจากตรงส่วนก่อนที่เขาจะบานเนี่ยนะเห็นไหมเขาจะเหมือนกับตัวพัดโบกที่ใช้โบกพัดสมัยโบราณนะครับที่เราจะเห็นในหนังจักรวงๆนะครับเนี่ยนะฮะประมาณอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็จะมาบานเป็นดอกแบบนี้นะเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวถอยออกมาให้ดูนะเนี่ยนะครับเขาจะบานทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับก็คือขาวโพลนไปหมดเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยนะจากกิ่งที่เหมือนพัดโบกแบบเนี้ยนะครับแล้วก็แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะร่วงละมีเวลาให้ชมแป๊บเดียวจริงๆนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มร่วงละเห็นไหมเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็จะร่วงลงพื้นแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีแบบเหมือนเกสรเล็กๆยื่นออกมาเนี่ยแดงๆเหลืองๆนะสวยดีนะเนี่ยนะครับเขาเป็นต้นไม้โบราณที่ติดอยู่ในบ้านมานานนะครับเผลอๆเขาก็จะออกดอกแบบนี้แป๊บเดียวก็จะเห็นขาวโพลนขาวโพลนนะครับแล้วก็อยู่ประมาณวันหนึ่งก็จะหายไปนะครับเนี่ยนะครับก่อนจะบานก็จะเหมือนพัดโบกแบบนี้นะนะครับเพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะผมว่าถ้าชอบดอกไม้สีขาวๆสวยๆเล็กๆจุ่มๆจิ้มๆน่ารักนะครับพัดโบกก็เป็นดอกไม้ที่สวยอีกชนิดนึงเลยนะครับโอเคครับสั้นๆวันนี้ที่บ้านสลุงติ่งพัทลุงกับดอกพัดโบกนะครับสวัสดีครับดูใบเขาสักนิดนึงนะครับเพื่อนนี่ใบเขาเป็นประมาณแบบนี้นะนี่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ